สวัสดีค่ะพี่น้อง อันนี้ดูบรรยากาศในรถก่อนนะ จะพาขับรถไปรับฝรั่ง เดี๋ยวก่อน ลดเสียงลงก่อนเนาะดูอากาศหนาวมาก เย็นเลยอ่ะกำลังจะขับรถออกไปรับฝรั่งที่ตรงแคมปิ้งนะ ไปดูมาเป็นเพื่อนกันพี่น้องมาเป็นเพื่อนกันแบบอากาศเมื่อกี้ฝนตก เมื่อกี้อากาศฝนตกพี่น้องมาเร็วไปดูข้างนอกกันนะว่าเป็นแบบไหนดูข้างนอกกันโอ้โหดูข้างบนฟ้านั่นเนี่ยลมแรงมากเมื่อกี้ขึ้นรถมายังแบบโอ้ยลมแรงมากอันนี้เปิดแอร์ร้อนก่อนแล้วพอเราขับไปมันก็จะร้อนพอดีแหละพอถึงเดี๋ยวเขาขากลับมาเนาะโอเคดูลมนะลมแรงมากนี่แบบอากาศซัมเมอร์นะเนี่ยลมแรงรถจนสั่นมาไปขับไปมานั่งเป็นเพื่อนกันหน่อยอากาศเย็นเนาะลมแรงได้ยินเสียงเลยไหมเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะตรงนี้ไปเราจะเลี้ยวซ้ายจะแตกต่างเนาะตรงนี้ยังไม่เคยได้ถ่ายให้ดูเลยนะดูท้องฟ้าดูท้องฟ้าก่อนนะคะเปิดหน้าต่างไม่ได้เลยนะลมแรงมากอย่าบอกแค่เมืองไทยเนาะได้ยินแต่ดูเพื่อนๆที่เมืองไทยว่าแบบลมแรงพายุอะไรแบบนี้ที่นี่ก็พายุค่ะที่นี่ก็พายุลมแบบแรงเลยเมื่อกี้
นี้ฝนตกลงมาเลยนะหาใหญ่เลยนะแล้วก็เลยรอว่าอย่าเพิ่งขับแต่ตอนนี้ก็คือหยุดฝนจะขับไปอีกเมืองหนึ่งนะเสียงรถนะคะถ้าอยู่ตรงนี้จะแบบได้ยินเสียงเลยตามจริงอะตามจริงจะได้ยินเสียงเลยนะลมพัดหวีดเลยเสียงลมเลยนะข้างนอกอะลมแรงมากแต่ต้นไม้มันเป็นต้นไม้ไม่สูงนะคะมันก็เลยดูเหมือนแบบนี้เนาะดูมันจะปลิวแบบนี่ขนาดแบบต้นไม้ไม่สูงต้นไม้ไม่ได้มาเกี่ยวกับถนนนะที่นี่เนี่ยมันจะไม่มีต้นไม้พาดลงมาบนถนนเนาะมันก็เลยดูเหมือนกับไม่น่ากลัวเหมือนเมืองไทยเนาะที่เดนมาร์กไม่มีนะคะไม่มีต้นไม้พาดไม่มีต้นไม้ออกมาแบบนั้นเขาจะอยู่ในห่างออกจากถนนเลยทีเดียวจะไม่อันตรายแบบนั้นถนนก็จะเป็นแบบเรียบออกมาจะไม่มีต้นไม้แบบเขาเรียกอะไรนะเกะกะเหมือนถ้าสมมติว่าโดนลมแรงออกมาก็อะไรแบบนี้ไม่ค่ะทีนี้ไปถนนนี้เราจะวิ่งเร็วสักหน่อยหนึ่งนะคะวิ่ง80ไม่ได้เร็วหรอกตามที่เขาบอกเลยตามป้ายที่เขาบอกค่ะใครวิ่งเร็ววิ่ง100ก็จะไปทางซ้ายมือนะคะ
80จะอยู่ทางที่วิ่งเดี๋ยวนี้ค่ะแต่ถ้า100ก็จะเนี่ยจะวิ่งทางขวามือเนี่ยเหมือนรถสีแดงวิ่งเนี่ยไอ้นู่นเขาวิ่ง100เพราะเส้นนี้มันเป็นถ้าบ้านเราเขาเรียกอะไรนะเรียกถนนวิ่งรอบเมืองเนาะรอบนอกเมืองแต่ถ้าเดนมาร์กเขาเรียกถนนวิ่งไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะไม่ใช่มอเตอร์เวย์นะมันเป็นถนนวิ่งตามเส้นนอกเมืองถนนเส้นนอกเมืองเขาก็จะวิ่งแบบนี้จะแบบลมพัดโอ้ยรถโยกเลยนะ รถต้องเหมือนแบบตีกลับเลยโอเค80หมดแล้วนะคะเนี่ยดูป้ายตรงข้างซ้ายขวา80จะหมดเขาจะลดลงเลยดูรถคันซ้ายมือนี่ก็จะเบรกจะวิ่ง60ตรงนี้ยังไม่ได้ก่อนนะคะ60ขับง่ายค่ะขับรถขับง่ายนะคะเขาจะบอกหมดเลยว่าเราจะวิ่งเท่าไหร่อะไรแบบอย่างนี้แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่การจราจรนะคะขึ้นอยู่ที่รถข้างหน้าด้วยไม่ใช่ว่ามีป้ายวิ่ง60แล้วแบบรถข้างหน้าก็ยังแบบติดอยู่อะไรแบบอย่างเงี้ยเราก็ไปตามจังหวะนะคะไปตามจังหวะจราจรของเขาแหละเนี่ยแบบนี้ขับง่ายรถจะซ้ายรถจะไปขวาก็ต้องวิ่งเลนขวารถจะไปซ้ายก็จะเลี้ยวซ้ายอะไรแบบอย่างนี้ก็วิ่งไปทางซ้ายเนาะมันจะง่ายเนี่ยไอเนี้ยใกล้จะถึงแล้วนะคะดูก่อนดูถนนหนทางแล้วแบบราบเรียบเนาะรถก็จะไปกับรถจะไม่ค่อยเกะกะโอ้โหลมตีกลับเลยตีหัวรถกลับเลยลมแรงอันนี้มันออกมาโดยที่ไม่มีต้นไม้สูงแล้วนะคะตรงนี้มันจะไม่มีต้นไม้สูงเราจะเลี้ยวไปทางขวาจะไม่มีจักรยานแล้วตรงนี้แต่ระวังนะคะทางนี้คือไม่มีทางจักรยานนะจักรยานจะวิ่งทางถนนเดียวกันเขาจะไปวิ่งทางด้านโน้นแล้วทีนี้จักรยานจะไปวิ่งทางซ้ายมือแล้วนะคะตอนนี้ตรงนี้จะไม่มีทางจักรยานอยู่ทางขวาแต่เขาจะไปวิ่งเลนซ้ายเพราะทางซ้ายเขาจะแบ่งให้ทางจักรยานวิ่ง2ทางแล้วเพราะว่าเส้นนี้จะไม่มีทางจักรยานให้ทางขวามือนะคะถึงแล้วสถานที่แคมปิ้งถึงแล้วรอแป๊บนึงเลี้ยวซ้ายค่ะไปต่อเข้ามาแล้วนะคะเราจะมีการ์ดตรงนี้ให้เดี๋ยวจะให้ดูการ์ดทีหลังโอ้ยดูลมเด็กเข้ามาโอ้ไม่ดูแลกันเลย
เคเข้ามาแล้วนะคะอันนี้เป็นที่ตรงแคมปิ้งตั้งอยู่ดูบรรยากาศนะคะ วันนี้บรรยากาศจะออกมืดๆหน่อยเนาะวันนี้ดูบรรยากาศจะออกมืดๆหน่อยธรรมชาติดีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ธรรมชาติแบบเหมือนที่แคมปิ้งที่อื่นมีเนาะอันนี้ก็จะแบบบรรยากาศธรรมชาติ แต่ว่าธรรมชาติที่แบบเขาก็เนี่ยค่ะแต่ไม่ใช่ป่ามากมายไกลกองแต่มันก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะค่อยๆวิ่งค่ะเขาไม่ให้วิ่งเร็วนะคะตรงนี้จะวิ่งได้20ค่ะวิ่งไปเรื่อยๆเนาะเนี่ยตรงนี้ที่บริเวณส่วนตัวก็จะวิ่งได้ไม่เยอะค่ะทางซ้ายมือสังเกตจะมีเด็กจะมีอะไรแบบนี้เขาให้วิ่งแค่10นะคะเราจะเลี้ยวซ้ายเขาบอกว่าให้ระวังเด็กด้วยเราก็ค่อยๆวิ่งไปดูนะคะบางทีจะมีกระต่ายแต่มันไม่ใช่แบบธรรมชาติอยู่ในป่ามากมายนะมันก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะพื้นที่เมื่อก่อนเป็นป่ามากกว่านี้นะแต่ทีนี้เขาก็จะทำเขาเรียกเกตถนนนะเนาะให้เป็นไอ้นี่ให้เป็นถนนวิ่งรถวิ่งได้นะนี้แต่มอเตอร์ไซค์วิ่งไม่ได้นะคะรถยนต์วิ่งได้จักรยานวิ่งได้เนี่ยมันจะมีแขกมาพักแต่ถ้าพักแบบนี้บ้านแต่ละหลังจะมีที่จอดรถให้แค่ที่เดียวแคมปิ้งเหมือนกันแต่ละที่แต่ละสถานที่ส่วนตัวน่ะเขาก็จะให้มีรถได้แค่คันเดียวแต่ถ้ามีแขกมีอะไรเข้ามาก็จะต้องไปเปลี่ยนรถกันข้างนอกมันจะมีให้เปลี่ยนก็ใช้บัตรตอนที่ว่านั่นแหละถ่ายให้ดูนะว่าเราจะต้องมีการ์ดมีบัตรนะคะเข้ามาตรงนี้นี่ถึงแล้วค่ะถึงแล้วนะคะเราก็จะเข้าไปจอดค่ะนี่ค่ะแคมปิ้งของเราตรงนี้เลยค่ะอยู่ใกล้กับที่พักเบอร์1สุดท้ายเพื่อนเลยสุดท้ายติดกับบ้านพักเบอร์1ไปกลับบ้านเลยเด้อพี่น้องกลับบ้านพร้อมกันลมแรงเหมือนเดิม
ปี๊บก่อน ตอนออกนี่มันจะต้องปี๊บเขามีด่านเดียวเนี่ย ท้องฟ้าสว่างมากกว่าเดิมเลี้ยวซ้ายแดดออกอันนี้ก็ไม่มีทางจักรยานนะ จักรยานมันจะไปกับเนี่ยทางรถยนต์เหมือนกันเนี่ยเราต้องดูจักรยานลมแรงมากรถจนสะบัดมันอยู่เจอกลางทุ่งสังเกตเขาไปซื้อของอีกช็อปตรงข้ามเอ้าไฟปิด
อุโมงค์ทางเครื่องบินจะไปลอดอุโมงค์นะคะลอดอุโมงค์วิ่งรถน่าจะไม่ถึงประมาณ10 นาที เลี้ยวขวาจะไปทางบ้านนะทางที่เดียวไปทำงานค่ะก็คือทางนี้แหละแต่ไม่ได้เคยถ่ายให้ดูไม่ได้เคยถ่ายหรอกอันนี้ เพิ่งรู้สึกว่าถ่ายคลิปแรกแดดดีแล้วทีนี้ในรถร้อนมากเลยใส่ความเย็นĐến này lên hả Răng? Mà làm em bé đây. Ừ.ถ้าเป็นถนนแบบนี้วิ่งได้แค่60นะคะเนี่ยประมาณนี้วิ่งช้ามากนะ60เพราะมันอยู่ในชุมชนขี่เรียบแอร์พอร์ตมานะคะขี่
เขามีสิทธิ์ไปได้เราไม่มีสิทธิ์นะไม่มีสิทธิ์คอสไม่มีสิทธิ์ข้ามทุกอย่างเราต้องจอดคนเดินเหมือนกันจะต้องเดินทางม้าลายนะทางม้าลายจะขี่จักรยานก็ไม่ได้ดูเป็นเรื่องยุ่งยากนะแต่ถ้าเราปฏิบัติเข้ามาแล้วมันจะดีมันไม่เหมือนเมืองไทยเนาะเมืองไทยนี่แบบม้าลายก็ไม่หยุดรถไม่ค่อยหยุดม้าลายอันนี้ม้าลายนี่จะหยุดเลยสังเกตว่ามีคนจะข้ามก็หยุดคนข้ามช้าข้ามเร็วจำได้ไหมคะทางนี้เคยถ่ายแล้วทางจากบ้านลูกชายที่จะไปบ้านเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็ถึงแล้วโอ๊ยหัวฟ้าช็อกกระโปงโอเคAda Filipina ada Thai ini ya hasihin sutitถอยรถเข้าส่งถอยรถเข้าส่ง